สัพพะเทวานังอิเมหิสักการะหิสัพพะเทเวปูเชมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเจ้าแม่นาทีท้าวสีทันดรและเทพธิดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณปริมณฑลแห่งท้องทะเลด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประกอบกุศลกิจอุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่สะอางจันทสุดณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิอังคารและขอฝากไว้ในความอภิบาลของเจ้าแม่นาทีท้าวสีทันดรและเทพธิดาทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาทำการอารักขาขออำนาจกุศลและเจตนาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สะอางสันทสุดได้อนุโมทนากุศลสวยความสุขในทิพยวิมานตลอดกาลนานเทินเชิญนั่งสำรวมจิตที่สมบูรณ์ส่วนในคุณแม่สักครั้งการที่พ่อยังทานภาวนาก็ขณะที่ไม่ตายเศรษฐีแสนล้านเป็นจนที่สุดจะเดินทางไกลยังมีพ่อแม่นับเป็นของประกันคุณจะมีเงินคุณจะมีมานะมีเงินไปล้านต้องมีมาทำไปยังไปไม่ได้ใช่ไหมที่เราตายไปแล้วร่างกายที่เราทำลายไปไม่ได้ที่มุนกระบะการจะโบสถ์ที่เป็นสะพานการเป็นระเบียบภาวนาเป็นประเทศสองใจที่เราต้องเห็นคนสองใจไม่ใช่การทำประกันไม่ดูใจด้วยโยนได้เลยโยนได้เลยโยนได้เลยไม่ต้องเห็นโยนได้เลยแล้วดอกไม้ที่โตไปแล้วซ้ายนี่โยนทางซ้ายนี่นะโยนทางซ้ายนี่เลยโยนทางซ้ายนี่นะไม่โยนดอกไม้เลยนะเลี้ยงดอกไม้โยนมาแล้วคุณยายโยนเสร็จแล้วก็แต่โยนทางตรงไหนเลยนักการยายเข้าไปแล้วเดี๋ยวคุยกันคุยกันเอาละยายเข้าไป